ของด้านล่างเหมือนมีชั้นเดียวครับมีของมี2 ชั้นนะครับอบอยู่ครับก็ทำดูยังไม่เสร็จวาตีนวามือยังไม่เสร็จเดี๋ยวนี้ตกไม่ตายไม่เป็นไรจะได้เสร็จชั้นที่1รวมชั้นที่2ครับชั้นที่รวมกันอยู่จบแม่ภาษาชั้นที่2แม่ภาษาชั้นที่2เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นที่3มีงานของจบนี่น้ำลงชั้นที่1ข้างล่างแม่กษาวัดที่พอตำบลแม่กษาอำเภอแม่สอดจังหวัด